ไปเรื่อยๆม้วนไปให้สุดเลย
านหน่อยพร้อมลุ้นไหมพร้อมลุ้นไหมเดี๋ยวเอาไปซักก่อนนะไปถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราจะได้มามัดแล้วลงสีต่อสียังอยู่อุ้ยสีขาวเยอะนะเนี่ยใช่เห็นแค่นั้นนะสียังอยู่เดี๋ยวพอมาปุ๊บเดี๋ยวเราหยอดใหม่ถ้าสวยแล้วก็โอเคถ้าเรายังไม่พอใจยังหยอดใหม่ได้อีกดูสิโอเคไหมอ่ะก็สวยนะเดี๋ยวได้ไม่ต้องหยอดใหม่นะสวยดีเหมือนกันโอเคละใส่ได้เลยเอาไปตัดได้เลยเดี๋ยวแม่ลองซักน้ำใส่นี่ไม่มีอะไรหลุดแล้วอันนี้พอแห้งแล้วใส่ได้เลยนะโอเคนะได้เลยข้างหลังจะเข้มกว่าสวยถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ